สวัสดีค่ะเบกกี้อัมสตรองนะคะอายุ21ปียังไม่ได้นอนค่ะ20ยังจอยอายุน้อยจอยจริงเปล่าโอเคเบกกี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะยังไม่ได้นอนใช่นี่ยังไม่นอนจริงใช่ไหมฮะจริงๆจะเรียกว่าเวลานอนน้อยมากๆแล้วเป็นเรื่องที่แฟนคลับรู้มากๆด้วยว่าน้องเบกนอนตอนไหนนอนกี่โมงนอนช่วงไหนใช่ซึ่งนอนกี่โมงฮะโอเคเมื่อคืนให้เป็นสักตี 2ก็ได้ค่ะโอเคน not bad ปะก็ตี 2ก็ยังอาจจะได้อยู่แต่ต้องตื่นกี่โมงครับวันนี้ตื่น 6 โมงก็คือ4ชั่วโมงใช่4ชั่วโมงนี้ถือว่าโอเคถ้าสำหรับคนทั่วไปน่าจะถือว่าน้อยแต่สำหรับเบกกี้คือต้อง8ชั่วโมงแต่สำหรับเบกมันชินแล้วเป็นเวลาที่ชินแล้วแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนเรียนอีกหนูเรียนตี 3เสร็จตี 4อะไรเงี้ยก็ยิ่งน้อยลงค่ะแต่ว่าก็เหมือนเรานอนแบบนี้จนชินใช่ แต่ว่าแม้จะเป็นอย่างนั้นแฟนคลับก็บอกว่าอยากให้ได้นอนเยอะๆเนาะถูกเขาจะบอกว่านอนเร็วๆนะนี่ก็พยายามอยู่เพราะว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพมากๆค่ะแต่ว่าโอเคแหละก็คือชีวิตการทำงานของเบกกี้ก็หนักมากหรือว่าการเรียนเองก็เยอะมากๆซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเนาะในรายการ20อย่างจอยก็คือรายการนี้เล่าคอนเซปต์ให้เบกกี้ฟังคร่าวๆก็คือเป็นรายการที่เราจะมาชวนคุยถึงเรียกว่าจุดเปลี่ยนหรือว่าการเติบโตในช่วงวัย20ของคนที่เป็นแขกรับเชิญเนาะซึ่งของเบกกี้เองก็เชื่อว่าพอเริ่ม20เนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปจากช่วงวัย10ขวบก่อนหรือก่อนหน้านั้นเยอะมากๆเนาะใช่ค่ะใช่ก็อย่างแรกเลยอยากชวนคุยอันนี้ก่อนเบกกี้บอกว่าชีวิตในวัย20ของเบกกี้เหมือนกับเครื่องบินที่ขับเมื่อกี้คือเครื่องบินปะก็ขำหลายอันเลยแต่ว่าทำไมถึงเหมือนเครื่องบินนะครับแค่รู้สึกว่าชีวิตเดินทางตลอดเวลาแล้วก็มันมีทั้ง up and down แบบวันที่มีความสุขแล้ววันที่ไม่มีความสุขมันจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีวันไหนที่แน่นอนเลยใช่ไม่ว่าจะไปทิศทางไหนคือไม่รู้เลยว่าไปตรงนั้นแล้วจะเป็นยังไงก็คือบางทีแบบเจอหลุมอากาศบ้างบางทีก็บินได้อย่างแบบราบรื่นสบายแต่บางทีก็อย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก่อนจะเข้า20ครับชีวิตมันเป็นเครื่องบินแบบนี้ไหมฮะมันเดินทางขนาดนี้ไหมครับจริงๆก็เดินทางแต่ว่าไม่ได้เดินทางในแบบที่เหมือนที่เราเมื่อกี้ที่มันจะมี stable บ้างไม่อันนั้นคือเดินทางจริงๆคือแบบว่าเรียนที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นการเดินทางแบบนั้นมากกว่าก็คือเป็นการเดินทางที่หมายถึงเดินทางจริงๆเดินทางจริงๆแต่ตอนนี้คือไม่ได้ไปไหนเยอะหรอกแต่แค่ชีวิตมันมีขึ้นมีลงเดินทางแต่จริงๆก็ถ้านับพวกแฟนมีตก็เดินทางเยอะอยู่แต่ว่า enjoy ทุกๆครั้งค่ะสมมุติถ้าเปรียบเทียบชีวิตของเบกกี้ในช่วงวัย20เป็นเหมือนเครื่องบินลำเนี้ยฮะเรียกว่าแบบว่าจุดที่มันเทคออฟอ่ะมันคือจุดไหนของชีวิตมันน่าจะอยู่ในช่วง19ที่กำลัง20ที่แบบว่าเล่น Gap the Series แล้วทุกอย่างแบบว่าอย่างนี้เลยอ่ะรู้สึกว่าทุกอย่างเร็วมากeverything มาเร็วมากๆแต่ก็จริงๆถ้าเข้าวงการบันเทิงอ่ะตั้งแต่17แต่เพิ่งมาเริ่มบูมคือ19-20ใช่ก็คือตรงคอนเซปต์รายการเลย ได้เดี๋ยวซึ่งวันนี้เรามีพูดคุยกันอยู่แล้วครับในเรื่องนั้นแต่ว่าโอเคก่อนอื่นอยากพาเบกกี้ย้อนอดีตไปนิดนึงเนาะก็คือเบกกี้เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษใช่ค่ะทีนี้อยากรู้ว่าโอเคเบกกี้ก็จะเติบโตมาในแบบวัฒนธรรมทั้งของไทยแล้วก็ของอังกฤษอยากรู้ว่าทั้ง2วัฒนธรรมเนี่ยครับมันหล่อหลอมช่วงวัย20ของเบกกี้ยังไงบ้างเอาวัฒนธรรมแบบอังกฤษก่อนแบบอังกฤษใช่ไหมคือถ้าแบ่งเลยคือคุณแม่คนไทยคุณพ่อคือคนอังกฤษเขาจะมีการแบบว่า พาเรา grow up คนละแบบเลยอ่ะเลี้ยงคนละแบบใช่เลี้ยงคนละแบบว่าพ่อก็จะแบบปล่อยให้ฟรีโอเพนมากๆอยากลองอะไรทำเลยแต่ว่าถ้าผิดพลาดตรงไหนอยู่ต้องรับผิดชอบเองอะไรเงี้ย consequence แต่คุณแม่จะเป็นแบบว่าก็มีความกรอบนิดนึงแบบว่าไม่ให้ทำแบบนั้นไม่ให้ทำอย่างนี้แต่ว่าเขาก็จะหาตรงกลางให้ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะทำให้เราแบบว่าโตมาด้วย mindset ที่ very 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 open น่ะแล้วก็ไม่ judgmental mind at all เลยอ่ะก็คือเหมือนพอเราเรียนรู้จาก2สิ่งที่มันต่างกันมากๆทำให้เราไม่ตัดสินว่าใช่เข้าใจทุกอย่างแล้วก็แบบว่าจะพยายามฟังและคุยก่อนที่ตัดสินใจตลอด
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับที่คุณแม่จะห้ามเบกกี้แบบตอนเด็กอะไรเงี้ยครับตอนเด็กใช่ไหมก็จะอาจจะเป็นเรื่องการออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าต้องมีคนดูแลไปด้วยนะอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อก็จะแบบว่า it's okay she can go have fun อะไรเงี้ยแสดงว่าเราก็จะอาจจะเชียร์ฝั่งพ่อหน่อย อยู่แล้วเป็น daddy little girl อยู่แล้วใช่แต่ว่าโอเคนอกจากเรื่อง2วัฒนธรรมที่ต่างกันเมื่อกี้เบกกี้ก็บอกว่าเดินทางเยอะเท่าที่เราไปหามาก็คืออยู่ออสเตรเลียกลับมาไทยไปนิวซีแลนด์กลับมาไทยไปอังกฤษกลับมาไทยประมาณนี้เนาะใช่อยากรู้ว่าชีวิตที่โยกย้ายบ่อยขนาดนี้มันสอนอะไรเบกกี้บ้างทำให้เบกกี้เป็นคนยังไงครับโอ้มันทำให้เติบโตมันทำให้ได้เจอคนแบบว่าหลากหลายมากๆมันทำให้หนูสนใจเรื่องภาษาด้วยเพราะว่าเพื่อนหนูมาจากแบบว่าสเปนเยอรมนีอังกฤษแบบ all over the world อะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้ experience นะกับการได้เดินทางแบบนั้นเยอะมากๆอ่ะมันเป็น experience ที่เก็บไว้จริงๆอ่ะแล้วแบบว่าเรียนรู้จากมันเยอะมากแต่ว่าทีนี้พอมันต้องย้ายบ่อยมันก็ทำให้เมกกี้น่าจะเหมือนกับได้อยู่กับเพื่อนกลุ่มนึงไม่นานใช่แล้วรู้ตอนเด็กมันแบบมันเศร้ามั้ยมันยังไงบ้างครับเราเป็น new girl ตลอดเวลาแบบว่าต้องถูกแนะนำfor the class every single time อ่ะจนรู้สึกแบบว่าชินแล้วแบบว่าต้องบอกว่าโอเคI'm Becky from Thailand อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ต้องหาเพื่อนใหม่ตลอดเวลาแล้วถ้ายิ่งเข้าในช่วงที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นช่วงต้นของต้นปีการศึกษาต้นปีใช่อ่ะมันจะยิ่งเข้ากับทุกคนยากอ่ะแล้วเรายิ่งเป็น introvert อ่ะก็คือเหมือนเข้ายากเพราะว่าเหมือนเขาก็รู้จักกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขารู้จักกันแล้วเขามีกลุ่มของเขาแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จริงๆเพื่อนไม่ได้เยอะนะแต่เพื่อนที่ดีมีอยู่มีอยู่ค่ะแล้วเมื่อกี้เบกกี้บอกเป็น introvert ด้วยก็ไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงแล้วทำยังไงครับบางทีก็ต้องออกจาก comfort zone อ่ะก็ต้องไปเองอ่ะแต่ว่ามันก็จะรู้สึกตื่นเต้นตลอดอ่ะเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนจะรอให้เข้ามาใช่แต่สมมุติตอนย้ายไปอยู่อังกฤษหรือนิวซีแลนด์อย่างเงี้ยมันมีคนเข้ามาชวนเราคุยมั้ยแบบว่าเฮ้ยมาจากไหนมีอยู่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเด็กที่ boarding school ด้วยกันเพราะอยู่โรงเรียนประจำตอนอยู่อังกฤษใช่ก็เขาก็จะเข้าใจความรู้สึกว่าแบบว่า far from home อะไรอย่างงี้เขาก็จะโอเคก็จะอยู่ด้วยกันแล้วแบบก็น่ารักมากๆแต่ว่าเอาจริงๆก็คิดถึงเพราะว่ากว่าจะได้เจอคือแบบโอ้ 4-5 ปีเจอครั้งนึง if lucky แล้วพอไปอยู่หมายถึงไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคิดถึงบ้านบ้างมั้ยครับเป็นเรื่องที่ตลกนะพออยู่อังกฤษคิดถึงไทยอยู่ไทยคิดถึงอังกฤษใช่ตอนแรกอะ so excited กับการที่อยู่อังกฤษอะแต่พอสักพักก็เริ่ม homesick แหละด้วยอากาศด้วยทุกอย่างอะมันพาให้แบบว่าคิดถึงไทยคิดถึงอะไรที่ไทยอะคิดถึงครอบครัวคิดถึงอากาศเอาจริงๆป่ะ พออยู่อังกฤษอาจจะคิดถึงอากาศที่ไทยเพราะมันหนาวมากใช่แล้วก็คิดถึงแต่พอมาอยู่ไทยก็คือร้อนมากเหมือนกันก็คิดถึงความหนาวใช่มันจะแบบแต่ว่าชอบช่วงซัมเมอร์ของอังกฤษนะมันจะแบบมีความไม่ร้อนเกินแต่ก็มีความมันก็เย็นๆด้วยใช่แล้วการต้องย้ายบ่อยอย่างนี้มันทำให้เบกกี้ต้องพึ่งพาตัวเองเร็วกว่าเด็กคนอื่นไหมครับคิดว่าคือหนูรู้สึกว่าพอต้องไปอยู่โรงเรียนประจำอะกลายเป็นว่าต้องเรียนทุกอย่าง everything เองเลยเพราะว่าที่นู่นเขาจะค่อนข้างปล่อยให้อยู่เหมือน mindset คุณพ่ออะก็คือเด็กทุกคนต้องดูแลตัวเองได้ใช่มีเช่นเรื่องอะไรบ้างครับที่ได้เรียนรู้จากการต้องพึ่งพาตัวเองต้องทำอะไรเองบ้างครับตอนนั้นที่บอกว่าทุกอย่างมีเช่นซักผ้ารีดผ้าก็คืออยู่โรงเรียนประจำก็ต้องทำเองเลยทำกับข้าวในบางครั้งeverything แล้วสมมติสนุกดีนะไปอยู่นู่นเราทำกับข้าวไทยหรือว่ากับข้าวอังกฤษหรือว่าตอนนั้นคือที่ประเทศอะไรครับกับข้าวอังกฤษอยู่ดีใช่กับข้าวอังกฤษก็เรียกว่าสกิลก็เยอะนะไปถึงนี้ life skill เพิ่มสุดๆแล้วตรงนั้นหนูจะมีแค่พี่ชายแต่พี่ชายอยู่โรงเรียนประจำอีกอันนึงซึ่งก็ไกลกว่าจะได้เจอกัน40นาทีแล้วก็มีปู่ย่าแต่ปู่ย่าก็อายุเยอะมากๆแล้วก็ไม่อยากรบกวนเยอะใช่เหมือนเป็นชีวิตที่ต้องเดินทางบ่อยแล้วก็ทำให้
ทำให้ต้องทำอะไรเองได้เยอะมากๆเนาะโอเคแต่ว่าณจุดนึงก็โอเคยกย้ายกลับมาอยู่ไทยทีนี้เบกกี้บอกว่าสิ่งที่เพิ่งค้นพบในวัย20คือความรับผิดชอบทำไมครับในวัยนี้มันต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับหรือว่ายังไงมากค่ะแบบคือตอนนั้นที่เดินทางบ่อยอ่ะหนูก็คิดว่าความรับผิดชอบเยอะแล้วนะมาเจอตอนนี้คือช็อกหนูช็อกเลยมันเป็นสิ่งที่ดีความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็ช็อกอยู่แบบว่าทุกวันเนี้ยงานทุกอย่างอ่ะมันคือเราคนเดียวไม่ก็โอเคก็มีพี่คนหนึ่งก็พี่ฟีนที่ทำงานด้วยกัน2คนมันแบบว่าวันไหนป่วยวันไหนเจ็บวันไหนล้มอ่ะมันมีกันแค่เนี้ยคือต้องลุกเราไม่มีสแตนด์อินนะจะต้องเป็นเราต้องลุกต้องสู้แม้ว่าจะรู้สึกยังไงอ่ะคือเราต้องรับผิดชอบงานทุกอย่างหรือวันไหนที่เหมือนที่หนูบอกหนูเรียนหนังสือเฮ้ยแล้วหนูไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบว่าวันนี้หนูจะไปต่อยังไงไม่ได้ต้องรับผิดชอบเพราะว่างานมันเซตอย่างนี้แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่ายิ่งพอตอนเนี้ยความรับผิดชอบเยอะมากในวันหนึ่งอยากรู้ว่าโอเคสมมุติบางคนอ่ะมีงานมาแล้วเนาะเป็นตารางใช่ไหมครับแต่ว่าสมมุติเขาป่วยจริงๆเขาก็อาจจะพักหรือเขาอาจจะแบบขอเลื่อนงานไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเบกกี้ดูจะเป็นคนที่ถ้าแบบคอมมิตไว้แล้วก็จะไปตามนั้นอะไรทำให้เป็นคนแบบนั้นฮะแค่รู้สึกว่ากว่าแบบว่าทุกคนจะมารวมตัวทีมงานเบื้องหลัง everyone อ่ะคือทุกคนก็เหนื่อยทุกคนก็ทำงานหนักอ่ะไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาคือเข้าใจอ่ะว่ากว่าจะมาเจอกันใน1วันอ่ะกว่าจะจัดเบรกดาวกว่าจะทำทุกอย่างอ่ะมันไม่ง่ายเลยแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องไปก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองนอกจากไม่ไหวแล้วแบบว่าเข้าโรงพยาบาลนะอันนี้ไม่รู้ละใช่ก็เหมือนว่าสมมติต่อให้เป็นงานแฟนมีตก็อาจจะมีแฟนคลับเขาอุตส่าห์ลางานมาแล้วหรือว่าถ้าเป็นออกกองมันก็มีทุกฝ่ายวางเบรกดาวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วถ้าอย่างแฟนคลับอะถ้าเป็นแบบว่าเราประกาศแล้วว่าโอเควันนี้เราจะมาเจอกันแล้วเขาก็เตรียมแพลนเขาลางานเขาทำทุกอย่างแล้วอะเพื่อมาเจออะแล้วเราไม่โชว์อัพอะมันจะเป็นยังไงอะแต่จริงๆเขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะเขาก็อาจจะเข้าใจเบกกี้เหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็ใช่แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ยอมอ่ะไม่ยอมให้ถ้าเขาทุ่มเทมาหาเราขนาดเนี้ยเราก็อยากเจอเขาเหมือนกันแล้วเบกกี้ใช้อะไรเป็นเหมือนเป็นกำลังใจในการทำงานแบบสมมติมันเหนื่อยมากเลยอะไรเป็นสิ่งที่เฮ้ยโอเคฉันจะไปว่ะฉันจะสู้อะไรเงี้ยครับของหนูคือหนูอ่ะจะเปิดพวกการ์ดที่แฟนคลับเขียนให้แล้วก็แบบว่าเขาทำน่ารักมากเลยนะมีแบบว่าเป็นเล็กๆแล้วมันจะเขียนว่าแบบว่า100 message to Becky อะไรอย่างเงี้ยเปิดตอนเศร้าเปิดตอนแฮปปี้เปิดตอนเครียดคือมีหมดเลยก็จะนั่งคือเขาทำไว้สำหรับเปิดตอนอารมณ์ไหนของเราโอเคจริงๆมันต้องเปิดตอนนั้นแหละแต่ว่าหนูว่าชอบเปิดหมดเลยแบบว่าโอเคใช่ก็จะรู้สึกว่าเขาน่ารักจังเลยแบบว่าเราอยากตั้งใจสร้างผลงานดีๆให้เขาได้ชมแต่จริงๆมันก็คือความฝันของหนูด้วยแหละหนูก็อยากไปให้สูงที่สุดที่ทำได้ใช่ซึ่งจริงๆข้อความที่เขาเขียนคือนอนเยอะๆนะเบกกี้ประมาณนั้นค่ะนอนเยอะๆวันนี้ดื่มชานมมั้ยยังอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่าไม่เป็นไรนะถ้าเศร้าก็อยู่ข้างๆนะอะไรคือเล็กจริงๆเป็นข้อความที่เล็กน้อยมากแต่ว่ารู้สึกใจฟูสุดๆค่ะมันมีความหมายกับเรานะใช่แต่โอเคนอกจากเรื่องงานเรื่องไปงานแฟนมีตจริงๆอีกเรื่องนึงที่เบกกี้ก็พูดมาบ้างแล้วก็คือเรื่องของการเรียน เบกกี้เรียนคณะนิติศาสตร์บัณฑิตกฎหมายด้านอาชญาวิทยาและจิตวิทยาโอ้โหพอพูดเป็นภาษาไทยคือมันดูแบบคือสมมติถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามเบกกี้มาก็อาจจะฮะทำไมน้องถึงเรียนด้านกฎหมายใช่เขาไม่น่าคิดว่าหนูจะแบบเรียนตรงนี้ซึ่งงั้นถามนิดนึงว่าแล้วทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้คือบางคนไม่ใช่แค่เลือกเรียนด้านนี้บางคนที่สมมติอยู่ในวงการบันเทิงเขาอาจจะเลือกดรอปเรียนไว้ก่อนเพราะว่างานก็เยอะแต่ของเบกกี้คือนอกจากไม่ดรอปแล้วสิ่งที่เรียนมันยังดูแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆเลยฮะซึ่งทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้ครับคือจริงๆอ่ะหนูเคยอยากเรียนตอนประมาณม.6 อ่ะ year 13อ่ะที่เลือกว่าอยากไปไหนอ่ะหนูจะเรียน international relations ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใช่แต่ว่าซึ่งก็เหมาะเพราะว่าก็เดินทางเยอะใช่แต่ว่าวันนึงอ่ะ
นูได้ไปดูซีรีส์ค่ะ Suits แล้วก็หนูบอกเขาเท่จังอยากเป็นแบบเขาเท่านั้นแหละ แล้วหนูก็ไปเสิร์ชว่าแบบว่าต้องเอาคะแนนอะไรบ้างยื่นอะไรบ้างแค่นั้นเลยโอเคแต่ว่าคือบางคนอ่ะคือเชื่อว่ามีหลายคนที่ดูหนังแล้วเฮ้ยเท่จังอยากเป็นแบบนั้นแต่พอไปสนใจจริงๆก็พบว่าเฮ้ยมันยากแฮะมันยากมากแต่ว่าเราก็ยังชอบอยู่ดีจริงๆพอเรียนไปเรื่อยๆอ่ะสนุกนะการได้เรียนทั้ง criminology กับ psychology คือว่าจะมองคนออกเลยว่าคนนั้นเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่าเป็นสกิลที่ควรมีนะไปถึงมันคือด้านของจิตวิทยาว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทำไมแสดงออกอย่างนั้นเนาะใช่แล้วก็สำหรับ criminology ก็จะแบบว่าก็ต้องวิเคราะห์นู่นนี่นั่นว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นก็มันก็จะกลับไปพอยต์หนูว่าจะไม่ judgmental mind เลยใช่แต่ว่าเรียนหนักมากคือก็เชื่อว่าเรียนหนักจริงคือเบกกี้เคยบอกว่าทุกงานก่อนจะส่งเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เลยเนาะทุกงานก่อนจะส่งจะอ่านทวนประมาณ20ครั้งเป็นอย่างต่ำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ผิดจะให้คุณพ่ออ่านให้พี่ริชชี่ช่วยเช็คว่ามันโอเคไหมถึงจะส่งใช่ทำไมถึงมันต้องเช็คเยอะขนาดนั้นอะเรียกว่า perfectionist ได้ไหมนะแบบว่าไม่ชอบมีอะไรผิดพลาดหรือตามคือถ้าสมมติว่าตรงข้างหน้าเราอ่ะก่อนที่จะกดส่งอ่ะเราสามารถเช็คได้อ่ะเราก็ยังจะเช็คได้มีเวลาเช็คได้เราก็จะเช็คจนวินาทีสุดท้ายค่อยส่งคือเราเช็คจนเวลานอนจะไม่ถึง4ชั่วโมงอ่ะถูกต้องคือจริงๆอ่ะพอหนูเรียนทั้งcriminology กับ psychology มันคือ2 degree ก็คือ double degree ก็กลายเป็นว่าสมมติว่าเขาสั่งเอเซมา psychology สัก10,000 คำโอ้ซึ่ง10,000 คำนี่เยอะก็เยอะมากนะเยอะมากแล้วก็ criminology อีก10,000 คำแล้วจะมาพร้อมกันแล้ว deadline ก็จะพร้อมกันทุกอย่างจะ double ไปหมดนั่นแหละเวลานอนหนูไปนู่นหมดเลยคืออันนี้ถามนิดนึงจริงๆเราเลือกเรียนแค่อย่างเดียวได้ไหมครับได้แล้วทำไมเราไม่เลือกเรียนแค่อย่างเดียวอะหรือว่าเราชอบทั้ง2อย่างหรือว่ายังไงพอเรียนตอนแรกหนูเรียนแค่ criminology แต่ว่า psychology ก็น่าสนใจมากๆก็เลยควบเลยเอาเลยเต็มที่ไปเลยซึ่งอยากรู้ว่าสิ่งที่เรียนมันก็คือด้านกฎหมายนะรวมถึงอาจจะจิตวิทยาด้วยนิดหน่อยการรู้สิ่งนี้มันดียังไงครับมันเป็น life skill อ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนที่หนูบอกอ่ะมันสามารถถ้ามองคนออกว่าเขาคิดยังไงเขาเป็นคนยังไงอ่ะยิ่งเป็น introvert อ่ะเราจะเข้าหาเขาไหมถ้าเป็นในโอเคไม่เข้าแล้วกันใช่แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ society ควรมีอ่ะมันเป็น life skill ที่มีแล้วก็พอยิ่งเรียนยิ่งเข้าใจมุมมองของโลกมากขึ้นดูอินนะแต่ก็เป็นเรื่องดีมันก็เลยเข้าใจว่าทำไมเบกกี้ถึงแบบยอมนอนดึกทุกวันเพื่อทำสิ่งนี้เนาะใช่แต่มันก็ทำให้ขาด university life ไปซึ่งก็คือตรงกับคำตอบข้อหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าสิ่งที่คนในวัย20ต้องทำแต่ว่าเบกกี้ยังไม่ได้ทำก็คือ university life คือจริงๆช่วงที่หนูเรียนมัธยมอ่ะหนูตื่นเต้นมากเลยนะกับการ university life แบบว่าเราคงสนุกมากคงได้เจอเพื่อนเราคงสนุกมากคือจริงๆแพลนคือก็อยู่อังกฤษต่อแล้วก็เรียนมหาลัยที่อังกฤษแล้วก็อาจจะเปิดคาเฟ่เล็กๆที่อังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าโอเคฟลิปไปหมดแต่ก็ฟลิปในทางที่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่ามันแค่บางทีมันจะมีความรู้สึกว่าจริงๆเราต้องมีแบบนี้สิแบบว่าต้องอยู่กับเพื่อนๆสิไปแฮงเอาท์กันมันหายไปไหนอ่ะคือมันจะมีความคิดนี้บ่อยอยู่เพราะยิ่งเราเห็นบ่อยด้วยเพราะเพื่อนเราก็ทำแบบนั้นจริงๆแต่ก็นี่แหละกลับมาความรับผิดชอบตรงนี้คือเดี๋ยวนะครับสรุปว่าที่กลับมาไทยอันนี้มันเพราะโควิดด้วยไหมหรือว่าที่กลับมาไทยคือตอนแรกแค่คิดถึงไทยเฉยๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะกลับมามันหมายถึงว่าตอนแรกจะกลับมาเยี่ยมแป๊บนึงอะไรอย่างงี้ใช่จะกลับมาหาแม่อะไรอย่างนี้แล้วก็พอกลับมาจริงๆอ่ะแค่รู้สึกว่าเราควรอยู่ตรงเนี้ยยังไม่ได้มีงานอะไรเข้ามานะเห็นนะตอนนั้นน่ะแค่รู้สึกว่าอยากกลับมาอยู่ตรงเนี้ยแต่ก็แพลนว่าอยู่ตรงนี้อีกแป๊บนึงแบบว่า enroll in Shrewsbury แล้วเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวกลับไปอังกฤษยังไงก็จะกลับไปอังกฤษที่ University อันนั้นคือตอนนั้นที่คิดแต่พอตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นเรียนออนไลน์
ก็ยังอยู่ที่อังกฤษแหละแต่เรียนออนไลน์แต่คือหมายถึงว่าด้วยตัวหลักสูตรมันสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้พอเจอโควิดอ่ะมหาลัยก็เปลี่ยนความคิดเยอะอ่ะแบบโอเพนขึ้นในการที่ยูสามารถเรียนออนไลน์ได้แล้วก็จบเหมือนทุกคนได้ everything ได้เหมือนกันเลยแต่ยูก็ต้อง work hard นิดนึงอ่ะเพราะยูจะต้อง discipline ตัวเองว่ายูจะนั่งเรียนกับคอมพิวเตอร์สกรีนนะมีครูบ้างไม่มีครูบ้างไม่มีครูคือเขาอัดจอให้ดูแล้วก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจปุ๊บต้องถามเลยเพราะมันจะยาวๆเพราะคอร์สมันยาวมากแล้วก็งานที่ต้องส่งก็คือเยอะมากแล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าทำงานกับกลุ่มแต่ในกลุ่มก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาคุยอะไรกันสักเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะใช่แต่จริงๆนี่เป็นสิ่งที่ชอบเพราะว่ามหาลัยเปิดเรื่องนี้เยอะอะแบบว่ายูสามารถเรียนตรงไหนก็ได้ของโลกอะแล้วก็จบเหมือนกันอาจจะไปเจอกันในวันรับปริญญาแค่นั้นแหละแล้วอย่างนี้คืออาจารย์เขารู้ไหมว่าเฮ้ยเราอยู่ไทยนะเวลาเราไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วเขาก็พูดแล้วตั้งแต่แรกว่าไหวใช่ไหมแล้วไหวกลับไปที่คำว่าความรับผิดชอบอาจารย์เขาแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันต้องขยันมากเลยเนาะตื่นแบบยอมนอนไม่หลับไม่นอนมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเขาก็แบบว่าก็เห็นใจเยอะนะแบบว่าแบบวันไหนที่งานเยอะๆเขาจะบอกว่าทำทันไหมนี่ก็บอกก็ต้องทันเขาก็บอกว่าถามเฉยๆแหละจริงๆก็ต้องทันเพราะว่าเราไม่ได้ขอนะเราไม่ได้ขอ extension หรือเราไม่ได้ขออะไรเพราะเรารู้สึกว่าก็ต้องเท่ากับแฟร์กับทุกคนในห้องเรียนอะเรียนด้วยกันก็ต้องเหมือนกันอันนี้อยากรู้แล้วอย่างอาจารย์หรือเพื่อนๆที่นู่นเขารู้ไหมว่าเฮ้ยเราเป็นแบบศิลปินแบบว่ามีชื่อเสียงประมาณนึงเลยนะในไทยอะไรเงี้ยตอนแรกไม่รู้เลยเราก็อยู่เงียบๆแบบไม่บอกใครไม่อะไรเลยเราใช้รูปโปรไฟล์อ่ะแบบว่าเป็นรูปหมาโอเคก็คือแบบไม่แล้วพอสักพักก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปตัวเองแล้วก็เริ่มมีคนทักมาว่าแบบว่าAre you a celebrity แล้วก็ No แล้วอย่างนี้เขาไปรู้ได้ไงอ่ะแสดงว่าเราแบบผลงานเรามันก็ดังไปถึงอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ No เขาก็บอกคงผิดคนยังไม่บอกด้วยนะว่าใช่หรือแต่เขาก็คิดว่าใช่ก็แปลว่าอาจจะเคยดูซีรีส์หรืออาจจะเคยได้ยินแต่ก็โอเคไปถึงตรงนั้นก็เก่งมากเมื่อที่บอกว่าเสียดาย University Life อะครับอยากรู้ว่าสิ่งที่เสียดายมากที่สุดในสิ่งเนี้ยคืออะไรคงเป็นโมเมนต์ที่ feel like hang out กับเพื่อนๆมั้งแค่นั้นเลยอะมันดูเล็กนะแต่มันก็รู้สึกว่ามันก็คือส่วนที่จะ fulfill your heart ได้เลยอะแบบการได้เจอเพื่อนการได้พูดคุยอะไรเงี้ยเพราะทุกวันเนี้ยหนูเจอไม่กี่คนในวันนึงอะแล้วก็พอกลับบ้านมันก็จะเป็นรูทีนแบบว่าถึงบ้านล้างหน้าเล่นกับหมาอาจจะอ่านบทอ่านสคริปต์อ่านอะไรก็ตามเรียนแล้วก็นอนก็ดูเป็นคือนอกจากความรับผิดชอบแล้วมันต้องมีวินัยมากเลยเนาะมากค่ะต้อง follow through ในทุกๆวันไม่งั้นงานมันจะเยอะขึ้นอ๋อโอเคก็คือเหมือนถ้าเราเรียกว่าถ้าเราขี้เกียจ1วันพรุ่งนี้มันจะเยอะขึ้น double ก็เลยเราไม่ควรขี้เกียจในวันนั้นเรากลับมาดีกว่าเคยคิดไหมว่าเราไว้ใจตัวเองในวันพรุ่งนี้บ้างเราวันนี้เราพักหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำไหวมันจะมี saying ที่พ่อหนูพูดตลอด tomorrow never comes แบบว่าหนูว่าวัยเราอ่ะจะติดแค่ว่าแบบโอเค do this I'll do it tomorrow I'll do it tomorrow พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ tomorrow who's to know มันแบบว่าถ้ามีโอกาสพูดหรือต้องทำอ่ะทำเลยมันอาจจะไม่มีโอกาสอีกเราไม่มีทางรู้ใช่ก็เลย mindset แบบนั้น tomorrow never come ก็เลยวันนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดวันนี้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในข้อมูลบอกว่าเบกกี้เป็นคนกลัวไฟแต่รักฉลามใช่ไหมฮะอันนี้ถูกต้องไหมถูกต้องค่ะคือมันน่าสนใจทั้งสองอันรักฉลามนี่คือยังไงนะฮะหนูชอบฉลามมากก็รักเลยแหละแบบว่า interested มากๆมีอีกอาชีพนึงเคยอยากทำคือ marine biologist คือนักชีววิทยาทางทะเล
แต่ไม่ชอบวิทยาศาสตร์ก็เลยไม่เอาดีกว่าโอเคแต่คืออยากศึกษาเรื่องฉลามทำไมอ่ะมันหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวหนูรู้สึกว่าไม่น่ากลัวแต่ว่าหนังที่ทำออกมา portray ให้น่ากลัวเกินที่เป็นจริงๆอ่ะเพราะว่าทะเลมันก็คือพื้นที่ของเขานะจริงๆอ่ะแต่เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จากที่หนูเคยศึกษาคือถ้าเราไม่ได้จริงๆถ้าเราไม่ได้เลือดออกหรือถ้าเราไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับเขาอ่ะเขาอาจจะไม่ได้วุ่นวายอะไรกับเราแต่หนังอ่ะจะทำให้ดูน่ากลัวดุร้ายมากใช่ความน่ารักของปลาฉลามคืออะไรครับโอ้รอยยิ้มเขาน่ารักจะตายไม่เห็นฟันคือโอเคยิ้มแล้วเห็นฟันเยอะน่ารักคือสนใจตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่งดูด็อกิวเมนทรี 4-5 ชั่วโมงเลยอ่ะคือความจริงวันนี้ก็อาจจะอยากทำอย่างนั้นแต่ไม่ค่อยมีเวลาใช่แต่ว่าก็แฟนคลับก็ซื้อเล่มฉลามให้เต็มเลยใช่ก็ชอบเปิดอ่านแล้วก็ตุ๊กตาฉลามเต็มบ้านเลยตอนเนี้ยแสดงว่าตอนที่มีเพลง Baby Shark ก็ต้องดีใจมากน่ารักมากเพลงน่ารักมากแล้วทุกคนชอบเอามาเล่นกับหนูแต่ทุกคนก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่แปลกนะที่แบบว่าชอบฉลามมากแล้วก็เราก็มีความฝันอีกอย่างคืออยากไป Shark Diving ว่ายน้ำกับฉลามแต่หาคนไปไม่ค่อยได้อะไม่ค่อยมีใครอยากไปกับหนูแสดงว่าอันนี้ก็ยังเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่อยากลองทำใช่แต่ก็ต้องแบบว่าต้องดูว่าไปที่ไหนแวร์แล้วก็ตอนไหนโอเคสิ่งที่รักคือฉลามสิ่งที่กลัวคือไฟทำไมถึงกลัวไฟมันดูสิ่งที่น่ากลัว like ตอนเด็กๆไฟที่หมายถึงเปลวไฟใช่ไหมฮะ like light เอาไฟแช็ก like lighter any ไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่มัน just fire ใช่มันแบบว่ามันดูเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติว่าโดนตัวเราหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะ leave a scar แล้วก็ burn mark เลยอ่ะแล้วแบบว่าตอนเด็กๆก็ดูหนังที่แบบตอนเด็กๆก็ดูหนังที่พอมี fire แล้วก็แบบหน้าโดนเผาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดูน่ากลัวมากมันก็เลยภาพมันติดกับหนูอ่ะว่าแบบใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่กล้าจับไฟอีกเลยอ่ะแม้แต่ในฉากหนูก็จะไม่จับนะแบบว่าพ่วงกับบอกว่าจับไฟนี่ก็คนอื่นได้ไหมคะคนอื่นได้ไหมคะอย่างอื่นทำได้นะคะแต่นี่กลัวจริงๆก็คือจะให้ลงน้ำไปเจอฉลามก็ทำได้แต่ว่าไม่เอาไฟได้ไหมหลายคนอาจจะทำไมฉลามไม่กลัวแล้วไฟถึงกลัวนะแต่มันก็ดูเป็นสิ่งที่ก็ต้องระวังมากๆอ่ะ if in the wrong place wrong time with fire ก็น่ากลัวแต่ก็น่ากลัวจริงๆว่ามันก็มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟได้เยอะมากใช่แล้วจะคอยระวังตลอดเลยนะเรื่องปลั๊กไฟทุกอย่างอ่ะที่บ้านก็จะคอยแบบว่าต้องเอาออกนั่นกลัวก็คือจะไม่ได้นอนสักทีเรียนเสร็จก็ต้องเช็คปลั๊กไฟว่าถอดครบหรือยังไงจบไม่ได้นอนจริงๆโอเคเมื่อกี้คุยเรื่องวัยเด็กไปบ้างคุยเรื่องการเรียนไปบ้างทีนี้มาสู่พาร์ทการทำงานเนาะคือกี้เข้าสู่วงการน่าจะเรื่องทันไทยเดอะซีรีส์ซีซั่น2ใช่ค่ะแล้วก็มีแอบหลงรักเดอะซีรีส์แล้วก็ตอน19ย่าง20เนี่ยก็มารับบทม่อนในทฤษฎีสีชมพูซึ่งเป็นช่วงที่เบกกี้บอกก็คือขึ้นเครื่องบินใช่ซึ่งในช่วงที่ซีรีส์ออนแรกๆเนี่ยเข้าใจว่ามันก็เคยเห็นเมื่อกี้กับฟินจะใช้คำว่ามันก็มีช่วงที่หกล้มเหมือนกันหนักอยู่ค่ะใช่อาจจะเป็นช่วงที่เครื่องบินตกหลุมอากาศนั่นแหละค่ะตกหลุมอากาศว่าเรารับมือยังไงครับตอนนั้นน่ะจริงๆยอมรับเลยว่าตอนนั้นที่เจอฟีดแบ็กที่ไม่ค่อยดีอ่ะก็รู้สึกดาวและเฟลและเศร้าแล้วร้องไห้ด้วยมันแบบว่าโอ้เราก็ตั้งใจแต่เราก็เข้าใจทุกคนนะแบบว่าทุกคนก็พยายามที่อยากให้ออกมาดีที่สุดแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณใช่ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกอย่างเพราะมันทำให้แก๊ปเป็นอย่างที่เป็นวันเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือโอ้โหเฟลมากแล้วก็คุยกันว่าเอาไงต่อล่ะตอนเนี้ยก็บอกว่าเริ่มใหม่ค่อยๆเริ่มใหม่ค่อยๆช่วยกันแล้วก็โอเคมันก็ออกมาโอเคเลยแหละอยากรู้ว่าอย่างตอนนั้นที่บ้านเราเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างอย่างพ่อกับแม่เขาว่าไงบ้างfamily เป็นแบบ biggest supporter อยู่แล้วว่าเขาคอยแบบว่าปลอบแล้วก็แบบว่าไม่เป็นไรอยู่ทำดีที่สุดแล้วลมก็ไม่เป็นไรลมก็ถือว่าดีนะพ่อจะชอบพูดตลอดเลยว่าแบบ failing is good
มันจะได้แบบว่าเรียนรู้ว่า you fail จากตรงไหนแล้วทำให้ดีขึ้นใช่คือ family คือ supporter ที่ดีมากๆแต่ว่าตอนนั้นก็เห็นกระแสอยู่บ้างก็คิดว่าเจอหนักจริงๆแต่ว่าก็อยากชื่นชมทางเบกกี้แล้วก็ทางฟรีรวมถึงทีมงานด้วยที่แบบทุกคนก็ลุกขึ้นสู้จริงๆเนาะทุกคนเครียดมากช่วงนั้นว่าแบบว่าทำไงแบบว่าจริงๆพวกเราตื่นเต้นกันมากแบบว่าเพราะว่า work hard กันทุกๆคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะยังทำกันบ้านไม่พออาจจะต้องรับผิดชอบตรงนั้นอะที่ยังทำกันบ้านไม่พอ consequence ก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจากครั้งนั้นก็รู้สึกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ทุกคนเรียกว่าก้าวกระโดดขึ้นในทุกๆภาคส่วนเลยเนาะรับฟัง feedback เยอะๆเพราะว่า sometimes people อาจจะมองเห็นอะไรที่เรายังมองไม่เห็นตอนนั้นแต่ว่าพอรับฟังเยอะๆก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นด้วยกันซึ่งโอเคแหละตอนนั้นในเรื่องนี้เนาะก็จะมีเบกกี้กับฟรีเนาะที่อาจจะต้องคุยกันเยอะแหละในตอนที่มันเกิดเรื่องหรือว่ารวมถึงหลังจากนั้นเองอยากรู้ว่าบุคคลท่านนี้ฮะเขามีบทบาทสำคัญกับเบกกี้ในช่วงวัย20ยังไงบ้างเขาน่าจะอยู่ด้วยกับหนูในทุกๆวันของตั้งแต่ Gap the series onward เลยอะ4 ปีแล้ว4 ปีแล้วแบบว่าอยู่ด้วยกัน everyday อยู่ในช่วงอารมณ์ตลอดเลยอ่ะคือในวันที่มีความสุขที่สุดก็อยู่ด้วยกันในวันที่เศร้าที่สุดก็อยู่ด้วยกันในวันที่เครียดที่สุดก็อยู่ด้วยกันเพราะว่าเจอกันทุกวันในการทำงานอ่ะมันต้องซัพพอร์ตกันมากๆแบบว่าพี่ไหวไหมพี่โอเคไหมแล้วพี่ก็ถามหนูว่าหนูไหวไหมหนูโอเคไหมมันก็จะมีจังหวะที่ไม่ไหวมองตาก็รู้นะว่าไม่ไหวทั้งคู่แล้วแต่มันที่หนูบอกอะรับผิดชอบมันต้องรับผิดชอบแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนหนูเห็นว่าพี่ฟีนอะไม่ไหวไม่โอเคหนูก็จะพยายามสเต็ปอัพที่จะแบบว่าโอเควันนี้อาจจะพูดเยอะขึ้นวันนี้อาจจะช่วยเยอะขึ้นวันนี้อาจจะทำอะไรเยอะขึ้นวันไหนที่หนูไม่ไหวพี่เขาก็จะสเต็ปอัพเหมือนกันอะจะผัดกันอะเพราะว่าเราก็ผัดกันป่วยเหมือนกันเราก็โอเคเราก็ผัดโอเคนั่นมันก็ไม่ดีหรอกที่ผัดกันป่วยแต่ก็ยังดีกว่าป่วยพร้อมกันเนาะอย่างน้อยก็ยังมีคนนึงที่อย่างเงี้ยใช่ค่ะอยากรู้ว่าเรื่องอะไรที่เบกกี้จะขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำจากฟรีนได้ครับก็แรกๆทุกอย่างเลยแต่หลังๆก็ค่อยๆตอนนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ทุกอย่างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นจริงๆมันไม่ใช่การขอหรอกแต่มันแค่แบบว่าสายตาที่เหนื่อยจังสายตาที่เจอแบบนี้อีกแล้วสายตาที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะรู้กันว่าคนนี้รู้สึกยังไงแล้วเรื่องอะไรที่ฟรีนจะขอความช่วยเหลือจากเบกกี้ฮะไม่ขอเหมือนกันไม่ขอเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนหนูเป็นยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะจะอย่างเงี้ยเหมือนเราอยู่ด้วยกันจนเป็นอย่างเงี้ยคือเหมือนเรียกว่าแค่เห็นสีหน้าก็จะรู้แล้วว่ารู้สึกยังไงว่าไหนที่มาแล้วไม่พูดอะไรหนูก็รู้แล้วนะว่าอ่ะน่าจะเป็นแบบนี้แต่บางทีก็จะมีจังหวะคิดว่าเป็นอะไรAre you okay หรือเปล่าซึ่งโอเคมันตอนเริ่มต้นอาจจะมีหกล้มบ้างอะไรบ้างแต่หลังจากนั้นก็เรียกว่ากราฟก็ค่อยๆสูงขึ้นจนถึงนาทีนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตรงกันว่าจริงๆคู่ฟีนเบกกี้หรือเบกฟีนก็ตามเนี่ยเป็นคู่แบบซีรีส์เกิร์ลเลิฟที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคู่นึงเนาะในประเทศซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนไปด้วยใช่อยากรู้ว่าตอนนั้นมันรู้สึกยังไงอ่ะจากจุดนึงที่เราแบบก็อาจจะเฟลมากสู่จุดที่แบบเฮ้ยเราดูได้รับการอบกอดจากผู้คนจากแฟนคลับอย่างเงี้ยครับจริงๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันจริงๆแบบจริงๆเลยมันดูเกินไปมากๆในทุกๆอย่างอ่ะเวลาใครถามว่าคาดหวังอะไรไหมในณตอนนั้นอ่ะทั้งคู่ตอบเลยนะว่าไม่ได้คาดหวังอ่ะเพราะตอนนั้นเราหกล้มแรงแล้วตอนนั้นอีกทีก็คือแค่อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเราแบบเทรนดิ้งด้วยกันในทุกๆอาทิตย์ลุ้นไปกับ3กับม่อนแค่นั้นเลยแต่ดันกลายเป็นว่าทุกคน enjoy มากจริงๆแล้วก็มากลายเป็นอยู่ในร่อมเดียวกันแล้วก็เติบโตด้วยกันแล้วก็มีแต่ความอบอุ่นความรักตลอดเลยแล้วอย่างขวัญใจมหาชนนะอึ้งอยู่ทั้งสองคนแบบเขาพูดชื่อเราหรือเปล่าไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าจะได้จริงๆอ่ะคือรู้นะว่าแฟนคลับคอยโหวตให้อะไรอย่างงี้ให้ซึ่งพวกเราก็เกรงใจมาก
เพราะว่าเขาโหวตให้ทุกอันน่ะคือเราดีใจแต่เราก็เกรงใจนิดนึงเราดีใจแต่เราเกรงใจแต่เขาก็โหวตให้แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าคนไทยเขาจะรู้จักฟินเบคเยอะหรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่าเราเติบโตกับอินเตอร์แฟนค่อนข้างเยอะแบบที่ต่างประเทศแต่ว่าคนไทยจะรู้จักฟินเบคขนาดนั้นไหมนะเพราะก็ยังรู้สึกว่าเรายังตัวเล็กนะคนอาจจะมองว่าเราค่อนข้างที่จะบิ๊กแต่ว่าหนูยังมองว่าเรายังตัวเล็กที่ต้องเติบโตเยอะมากอยากรู้ว่าเบกกี้เคยถามตัวเองไหมว่าแบบเขาชอบอะไรที่คู่ของเราหรือที่ตัวเราแบบว่าแฟนคลับชอบอะไรที่เด็ก20คนนี้เคยสงสัยแล้วก็ยังสงสัยแต่ว่าหนูอ่ะคิดว่าถ้าในพาร์ทของหนูอ่ะแฟนคลับชอบความสดใสความเป็นตัวหนูเนี่ยแหละที่หนูเคยแบบว่าไปอ่านดูอ่ะเขาชอบความที่หนูโอเคเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเป็นคนที่ยิ้มรอยยิ้ม25อย่างเงี้ยรอยยิ้ม25ใช่เขาเรียกว่ารอยยิ้ม25แบบว่าเขาชอบที่ค่อยๆเติบโตที่ไม่ต้องรีบโตเกินไปแต่หนูอ่ะจะชอบลืมว่าเพิ่ง21เองค่อยๆโตคือเด็กมากก็ได้แต่ว่าพอ surrounding มันแบบว่า26 27 28 29 30 up to 40อ่ะ even more มันทำให้เราต้องเติบโตเร็วมากคือจากโอเคจากทั้งแฟนคลับเองก็อาจจะชอบเมื่อกี้ที่เบกกี้บอกคือชอบรอยยิ้มเนาะใช่หรือว่าจริงๆฟรีนเองก็เคยบอกว่าชอบรอยยิ้มของเบกกี้เหมือนกันใช่แต่ว่าครั้งนึงเนี่ยเบกกี้เคยบอกว่าการเป็นคนยิ้มบ่อยหรือว่าเป็นคนสดใสก็ไม่ได้แปลว่าภายในจะไม่ได้คิดมากหรือกำลังร้องไห้อยู่ถูกแต่ว่าเราเลือกที่จะยิ้มตลอดเวลาแม้ว่าข้างในจะพังแค่ไหนอ่ะเราจะยิ้มแล้วเราจะเก็บความรู้สึกที่ไม่โอเคอยู่คนเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีแต่มันก็ไม่อยากให้ใครต้องมาแบกรับสิ่งที่เรารู้สึกหรือเราไม่อยาก ruin วันของใครคือในวัย21ของเบกกี้เรื่องที่มันเครียดหรือมันต้องเก็บไว้ข้างในมันคือเรื่องอะไรครับโอ้จริงๆก็เยอะพอมันมีความ expectation สูงว่าเบกต้องเป็นแบบนี้เบกต้องเป็นแบบนั้นเบกต้องอย่างนั้นคือมันก็จะมีความว่า is this okay is that okay อยากปล่อยวางบ้างแต่ก็ทำไม่ได้หรือบางทีก็ต้องยอมรับเรื่องโซเชียลมีเดียที่มันมีทั้ง negative กับ positive หลังๆพยายามเก็บ positive เยอะกว่าแต่ negative มันก็ยังมีเสมอแต่ negative ก็มีนว่า you ก็แปลว่าlook in the good way you ก็กำลังดังขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคนไม่ชอบอยู่เราก็ต้องมีชื่อเสียงขึ้นแหละเขาถึงมารู้จักถูกพยายามคิดแบบนั้นแล้วถ้าเรื่องอะไรในช่วงวัยนี้ที่ทำให้เบกกี้ยิ้มได้แบบที่ไม่มีเรื่องเครียดอยู่ภายในใจเลยที่แบบยิ้มได้อย่างแบบออกมาจากหัวใจจริงๆเลยคือเรื่องอะไรครับเบกกี้กินชานมไหมอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยหรือว่าแบบตอนเช้าหมามาปลุกก็ยิ้มแล้วเป็นคนที่ยิ้มง่ายมากๆอะแบบว่ายิ้มง่ายไม่ค่อยโกรธใครไม่ค่อยอะไรนะแบบgood mood positive มากๆอ่ะแต่ว่าที่บอกว่าข้างในมันฝนตกอ่ะอันนั้นคือความรู้สึกของตัวเองเลยอ่ะไม่ได้เอาของ anyone มาใส่เลยนะคือของตัวเองเลยอันนี้สงสัยส่วนตัวเลยครับทำไมถึงชอบกินชานมขนาดนั้นครับ จริงๆแบบว่าไม่ประมาณ3 ปีที่แล้วไม่ได้ชอบนะแล้วก็ไม่ได้คิดอยากลองด้วยแล้ววันหนึ่งพี่ฟินก็เอามาให้ดื่มโอเคพี่ฟินก็เอามาให้หนูดื่มนี่คือคนที่เปลี่ยนชีวิตพี่ฟินก็เอามาให้หนูดื่มแบบว่าลองชิมดูมันอร่อยนะเพราะมันเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยชินกับอาหารไทยหรือของไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยชิมปุ๊บโอ้โหเหมือนแบบ fall in love fall in love มากแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ every day กินมีทุกวันเลยแต่ว่าพอมาปีเนี้ยลดแหละเพราะว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพแหละหนูคิดว่า sugary not too good แต่ว่ามันก็ต้องมีชูเกอร์แหละทำงานหนักคือแล้วอย่างชานมที่เบกกี้กินคือหวานแบบหวานน้อยไหมหรือว่าปีที่แล้วหวาน100ปีนี้หวาน50
ยังกินอยู่แต่ว่าหวานลดลงมาหน่อยใช่แล้วก็ลดเป็นแก้วเดียววันนึงเดี๋ยวลดเป็นแก้วเดียววันนึงแสดงว่าเมื่อก่อนมันเคยมากกว่าใช่โอเคเชื่อแล้วครับว่าชอบจริงๆแบบว่าถ้าสมมติว่า low energy ตอนไหนก็จะขอชานมได้ไหมขอชานมได้ไหมเรียกว่าถ้าชีวิตเป็นเครื่องบินเนาะข้างบนก็คือเสิร์ฟชานมนะสิ่งที่แอร์โฮสเตสเสิร์ฟก็คือชานมแต่ว่าโอเคเข้าใจนะครับแม้ว่ามันอาจจะเสียสุขภาพบ้างในบางมุมแต่ว่าสุดท้ายชีวิตมันก็ต้องการความสุขเหมือนกันเล็กน้อยมันเป็นสิ่งที่เล็กมากแบบว่าทุกคนจะพูดตลอดเลยสมมติว่าแฟนคลับเขาจะแซวใช่ป่ะถ้าสมมติว่าหนูแบบงอนแบบงอนนิดหน่อยเดี๋ยวซื้อชานมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยโอเคดีกันโอเคเรียกว่าคนอื่นก็รู้ว่าถ้าจะงอต้องทำยังไงใช่ใช่อย่างที่บอกเป็นคนที่ positive energy เยอะมากๆซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอิจฉาเนาะจริงเหรอก็การมี positive energy ก็อาจจะทำให้เรามีพลังงานที่จะออกไปใช้ชีวิต positive energy แล้วก็ passion ในการทำงานสูงมากซึ่งอันนี้เบกกี้เองก็มองว่าเป็นข้อดีของตัวเองไหมข้อดีแหละเนาะข้อดีแล้วการเป็นคนที่มี positive energy มากๆหรือว่าเป็นคนที่แบบมี passion มากๆมันมีข้อเสียบ้างไหมครับถ้า positive energy หนูรู้สึกว่ามันอาจจะมีวันนึงที่ drain ไหมคนเรามันคงสดใสตลอดเวลาไม่ได้มันก็อาจจะเป็นที่มันรู้สึกคนเดียวนั่นแหละเพราะว่ามัน positive ใส่ทุกคนแต่ลืมนึกถึงตัวเองว่าแบบว่าอยู่เป็นยังไงบ้างอยู่โอเคไหมแต่ว่าปีเนี้ยพยายามถามตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองเลยนะอายุโอเคไหมแบบว่าสู้ๆนะแม้ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ยูก็ยังมีตัวเองที่อยู่ข้างๆตัวเองนะแสดงว่าการได้มีเวลาได้พูดคุยกับตัวเองบ้างก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะสำคัญเพราะว่า before คือไม่ค่อยสนใจตัวเองเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าตัวเราเนี่ยแหละต้องการความรักที่สุดเลยเราต้องให้ความรักกับเราที่สุดซึ่งไม่ใช่แค่ความรักจากคนอื่นด้วยแต่ว่าต้องเป็นความรักจากตัวเราเลยอะเพราะว่าส่วนใหญ่หนูว่าหลายคนด้วยนะที่จะลืมที่จะมองข้ามตัวเองตลอดจะลืมนึกถึงตัวเองก่อนที่แบบว่าไปนึกถึงคนอื่นคือบางทีมันทุกอย่างมันเข้ามาเร็วมันมีสิ่งที่ต้องทำมันก็เลยเหมือนมันไม่ได้เราอาจจะไม่ได้อยากลืมเนาะแต่บางทีมันไม่มีเวลาคิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงซึ่งการเป็นคนที่มีแพชชั่นด้วยเป็นคนที่รับผิดชอบด้วยเป็นคนที่มี positive energy ด้วยก็ทำให้แบบเบกกี้ทำงานเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยทีนี้อยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมุติให้แบบเต็ม 100% เบกกี้ว่าตัวเองตั้งใจทำงานสักกี่เปอร์เซ็นต์โอ้120เลยนะ120เลยแบบว่าแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือ anything หนูก็120เหมือนเดิมงานเล็กงานใหญ่ทุกอย่างหนูจะตั้งใจทำกับมันมากว่าวันนี้ต้องมาเจอกับอะไรสมมติว่าออกงานอีเวนต์หนูก็จะนั่งคิดว่าวันนี้ทรงผมเมคอัพทุกอย่างชุดหนูจะขอล่วงหน้าหมดเลยว่าชุดใส่อะไรเพื่อที่จะดูผมหน้า everything แล้วก็พยายามว่าแต่ว่ารอบที่แล้วไปลุคอย่างนี้แล้วเปลี่ยนลุคจะใส่ใจทุกละเอียดของงานซึ่งสิ่งพวกนี้ด้วยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับหลงรักในตัวเบกกี้เนาะ maybe ใช่เหมือนจริงๆเขาก็เพิ่งรู้กันแหละว่าหนูทำการบ้านเยอะขนาดนี้เวลาจะออกงานแต่ว่าใส่ใจทุกอย่างจริงๆแต่ว่าเนี่ยแหละความพอเป็น passion สูงมากๆถ้าวันนึงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมันก็จะมีความผิดหวังก็สูงมากเหมือนกันตั้งใจมากคาดหวังมากแล้วก็ถ้าไม่ใช่อย่างที่เราวางไว้เพราะว่าหนูจะเป็นค่อนข้างแพลนทีละสเต็ปหนักมากถ้ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราวางไว้ผิดหวังหนักอยู่รีเลทมากครับจริงเหรอคะเพราะว่าก็เป็นคนเหมือนก็วางแผนเพราะว่าอย่างอันนี้พี่แชร์เนาะคือพี่เองเป็นคนชอบอะไรที่มันควบคุมได้ชอบเวลาที่เราควบคุมได้ถ้าสมมติแพลนว่าคืนนี้เราต้องได้เรียนแล้วอยู่สมมติอาจารย์ยกคลาสอะไรเงี้ยก็จะมันอาจจะดีใจนะแต่มันก็จะเซ็งนิดนึงว่าเหมือนกันเลยก็วางแผนไว้แล้วไงใช่เราอุตส่าห์เคลียร์ตารางหรือเรากลับมาพร้อมที่จะทำอย่างนี้หรือถ้าจะยกคลาสบอกล่วงหน้าเยอะ
อย่างน้อยจะได้เปลี่ยนแผนแต่แรกใช่แต่ว่าจะเป็นอย่างนี้เวลาเจอเพื่อนๆหรือ anyone เลยนะแบบว่าถ้าจะเจอกันต้องแพลนกันก่อนว่าเจอที่ไหนเจอกี่โมงแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบคนเลทเข้าใจมากๆแล้วบางทีเราก็จะแบบอันนี้เราสตริกเกินไปไหมนะทุกคนก็สายกันหมดนั่นแหละแต่เราไม่สายไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะแบบสตริกกับเวลาสตริกกับทุกอย่างอ่ะนี่หนูมันคือความ perfectionist ไหมนะก็อาจจะนิดนึงว่าแต่เข้าใจมากๆซึ่งการเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะดีมันอาจจะทำให้เราเอฟเฟกตีฟมากๆแต่ว่ามันก็เครียดจริงๆนะมันก็เครียดใช่มันทุกคนจะพยายามบอกว่าอย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันตัวเองแต่มันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วแหละแพลนแล้วถ้าไม่เป็นตามที่แพลนก็จะเอาซึ่งมันต้องแพลนไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่าจริงๆใช่พี่เองก็คิดคล้ายๆแบบนั้นในการใช้ชีวิตคล้ายกันเลยก็ไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องดีที่สุดสิวะใช่แต่โอเคการใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็แน่นอนว่ามันก็ต้องส่งผลต่อสุขภาพบ้างซึ่งเบกกี้ก็บอกด้วยว่าในวัย30ไม่อยากกังวลเรื่องสุขภาพซึ่งเท่าที่เข้าใจคือเบกกี้ก็ตรวจสุขภาพแบบเช็คอัพอยู่ตลอดใช่ตลอดเลยค่ะและยิ่งตอนนี้ก็ต้องตรวจมากๆเพราะว่า2เรื่องที่หนูเล่นพร้อมกันอ่ะปิ่นพักกับยูเรนัสอ่ะซึ่งใกล้จะออนมากทั้งคู่เลยหนักมากหนักแบบหนูทุกวันหนูคือแบบว่าวันนี้หนูจะอยู่รอดไหมโอเคมันแบบมันหนักมากจริงๆแบบอย่างยูเรนัสอะที่หนูต้องฟรีไดฟ์ลงน้ำอะเข้าใจว่าต้องไปเรียนแบบ 3-4 เดือนใช่แล้ววันที่ไปถ่ายที่เลจริงอะหนูลงน้ำ7 วันที่ลง7 โมงเช้าถึงทุ่ม 1ทุกวันโอ้โหอยู่แต่ในน้ำอย่างเงี้ยโอเคก็หนักมากจริงๆเนาะหนักมากแล้วตอนนั้นหนูป่วยด้วยเหมือนคออักเสบก็ต้องไปหาหมอที่นู่นทำงานเสร็จก็ไปหาหมอทำงานเสร็จก็ไปหาหมอแบบนี้เรื่อยๆจนอยู่กับตัวเองแล้วแบบว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องมาไม่ต้องคิดเรื่องสุขภาพจริงๆเมื่อไม่นานก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลนะใช่เพราะว่ามันแต่นั้นเป็นอาหารเป็นพิษมันก็เกิดขึ้นได้อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าทำไมร่างกายวีคขนาดนี้อยากหาเวลาไปออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิเหมือนกันนะแต่ก็ไม่มีเวลาแต่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องดำน้ำที่ต้องไปเรียนคือมันมีหลายคนมากเราเห็นใน Facebook เราเองเนาะที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่รู้นะว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเพราะว่ามันก็จะมีความซับซ้อนในพล็อตใช่ไหมแต่ว่าพอเห็นว่าเบกกี้ไปเรียนดำน้ำแบบ 3-4 เดือนเขารู้สึกว่าอยากดูเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยนักแสดงดูทุ่มเทมากๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุ่มเทจริงอันนี้พูดเลยว่าทุ่มเทจริงเราไม่คิดว่าจะต้องรับบทที่ยากแบบนี้ตั้งแต่ตอนเนี้ยอายุเท่าเนี้ยต้องรับบทแบบเนี้ยต้องแบกขนาดเนี้ยเราไม่คิดว่าจะทำได้ด้วยแต่ก็โอเคทำได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ไปดูน้องหน่อยนะครับไปดูหน่อยอุตส่าห์ทุ่มเทขนาดนี้วิ่งผ่านระเบิดด้วยในตัวอย่างก็มีซีนนั้นซึ่งก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันดูวิ่งจริงแล้วก็ระเบิดจริงนี่นะวิ่งจริงมันจะเป็นซีนแบบสงครามโลกอะไรอย่างงี้เนาะเท่าที่เห็นวิ่งจริงแล้วมีอีกต้องไปดูอ่ะเพราะว่ามีหลายอันที่ยังไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะแต่ตั้งใจเล่นทุกอันตั้งใจเหมือนเดิมอ่ะทำกันบ้านทุกอันแต่ว่าสนุกค่ะซึ่งโอเคการใช้ชีวิตขนาดนี้เนี่ยทำให้เหมือนมีครั้งนึงเนาะคุณหมอเคยบอกเบกกี้ว่าเข้าใจแหละว่าอยากทำทุกอย่างแต่ตัวเรามีคนเดียวก็ต้องดูแลสุขภาพบ้างซึ่งอยากรู้ว่าแล้วทุกวันนี้ในวัยประมาณ21วิธีการดูแลสุขภาพของเบกกี้คือทำยังไงบ้างครับนอนค่ะที่ก็น้อยนิดนึงแต่ว่าโอเคนอนบังคับตัวเองให้ดื่มน้ำเยอะๆไม่ได้ชอบดื่มน้ำนะแต่ว่าต้องบังคับตัวเองเพราะรู้สึกว่าช่วยได้ที่สุดละเวลาเข้าโรงพยาบาลเขาก็บอกให้ดื่มน้ำเยอะ every time ป่วยก็คือดื่มน้ำเยอะก็เลยคิดว่าพยายามดื่มน้ำเยอะๆในวันนึงละกันพวก supplement วิตามินซีอะไรเงี้ยต้องมีต้องเข้าแน่นอน everything เข้าเสียมาหมดแล้วก็พยายามที่จะไม่เครียดไม่กดดันเกินไปซึ่งก็ยากแต่ว่าก็พยายามที่จะทำแบบนั้นเพราะว่ามันส่งผลหมดเลยเพราะว่ามันทำให้ตรงนี้ไปถึงไมเกรน everything อ่ะมันดูเชื่อมกันหมดเลยอ่ะแต่ว่าที่สำคัญคือนอนเยอะๆ
แล้วก็เนี่ยปิดกล้องไปแล้วเดี๋ยวหนูจะพยายามที่จะกลับมาออกกำลังกายเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากเพราะว่าเหมือนเบกกี้ก็เล่นกีฬาหลายอย่างเยอะมากค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่เวลาได้ทำอ่ะมันรู้สึกว่ารู้สึกดีจังเลยฮีลใจตัวเองมากๆซึ่งเหมือนเบกกี้ชอบทั้งต่อยมวยเตะบอลตีเทนนิสซึ่งหลายคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบเล่นกีฬาเยอะขนาดนี้ทำไมเบกกี้ถึงชอบเล่นหลายอย่างขนาดนี้ฮะหนูว่าเพราะว่าหนูเติบโตกับพี่ชายกับคุณพ่อพี่ชายหนูก็จะพาเตะบอลตอนเด็กตลอดเวลาแบบเล่นบาสเตะบอลตีเทนนิสตีกอล์ฟทุกอย่างอ่ะต่อยมวยคุณพ่อก็เหมือนกันจริงๆคุณแม่ก็ตีเทนนิสเหมือนกันแบบว่าเป็นแฟมิลี่ที่เรียกว่าสปอร์ตที่มากๆอ่ะหนูก็เลยคิดว่านี่หรือเปล่าหนูก็เลยเติบโตมาแบบชอบมากๆตอนเด็กก็ดูบอลด้วยกันเป็นครอบครัวตลอดเวลาซึ่งดูบอลมีอันนี้แอบถามมีทีมที่เชียร์หรือว่า Manchester United สุดยอดครับเฮ้ยทำไมอ่ะเอาแฟนคลับพี่ก็เชียร์แมนยูครับแล้วทุกวันนี้ยังได้ดูอยู่บ้างไหมฮะดูเวลาว่างแต่ว่าเขาชอบเตะดึกอ่ะแต่ว่าก็เป็นเวลาที่เราว่างพอดีเขาเรียนไงนี่นะฮะทุกคนเชียร์แมนยูนะครับ แต่ว่าแสดงว่าอย่างทีมชาติช่วงนี้มีบอลยูโรก็ต้องติดตามอังกฤษกับฝรั่งเศสจริงๆมีสเปนด้วยแล้วหนูชอบแกฟี่แต่แกฟี่บาดเจ็บใครๆก็ชอบแกฟี่เนาะน่ารักอ่ะชอบแกฟี่แล้วก็ขนาดเหมือนเป็นเจ้าหญิงของประเทศสเปนก็ยังชอบเขาเนาะแต่เขาเก่งจริงแต่ว่าเขาบาดเจ็บก็เลยโอเคอังกฤษกับฝรั่งเศสโอเคเชียร์บ้านตัวเองได้แต่ว่าช่วงนี้อังกฤษถ้าได้ดูบอลนะครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีหน่อยก็ต้องแบบเป็นกำลังใจกันนิดนึงมีลุ้นไหมไม่คาดคิดเลยว่าจะได้คุยเรื่องบอลกับเบกกี้ได้ยังตกใจทุกคนจะตกใจเวลาหนูเริ่มคุยเรื่องบอลหรือหนูชวนไปเตะบอลหรืออะไรเขาบอกyou เตะบอล yes ถ้างั้นถามนิดนึงนักเตะที่ชอบที่สุดตลอดกาลเลยคือใครครับก็ต้องให้ใครคริสเตียโนโรนัลโดเหรอไม่รู้เหมือนกันเป็นโรนัลโดเหรอครับจริงๆชอบโรนัลโดใช่ซึ่งหมายถึงชอบเพราะว่าเขาเก่งเพราะว่าเขายืนระยะได้นานหรือว่าอยู่นานเก่งแล้วก็รู้สึกว่าก็ติดตามเขามาตลอดอ่ะใช่จริงๆไอ้คนที่ชอบคือมีเดเฮียด้วยนะที่เป็นโกลีแต่ว่าก็ไม่อยู่แล้วปะใช่ครับตอนนี้ก็เรียกว่าเหมือนว่างงานมาปีนึงว่างงานใช่แต่ว่ารู้สึกเขาเก่งมากเขาเป็นโกลีที่เก่งแล้วนับถือมากค่ะโอ้โหมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเรามาคุยเรื่องบอลกันได้ยังไงนะฮะโอเคครับเรากลับที่เรื่องงานตอนนี้เดี๋ยวเรียกว่าแบบเร็วๆนี้เลยจะมีซีรีส์เรื่องนึงก็คือปิ่นพักปิ่นพักใช่ค่ะที่เอลี่เล่นเป็นคุณหญิงอนินพัฒน์ท่านหญิงอนินพัฒน์โอเคซึ่งเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นบทที่ยากที่เมื่อกี้น่าจะต้องฝึกภาษาไทยคำต่างๆเยอะมากเรื่องนี้มันท้าทายยังไงบ้างครับโอ้ก่อนอื่นเลย56คิวโอ้เยอะนะ56คิวแรกๆอ่ะหนูพูดไม่ได้เลยแบบว่าเหมือนไปเที่ยวเล่นกองอ่ะบทมันยากมากเช่นคำว่าอะไรที่มันยากอ่ะทุกคำโอเค like ประธานอนุญาตพระอนุเคราะห์ท่านแม่ท่านอาแล้วคืออนินน่ะเป็นคาแรคเตอร์ที่พูดเยอะแบบว่าทุกครั้งหนูไปกองหนูจะพูดว่าอนินพูดเยอะอะไรขนาดเนี้ยหยุดพูดได้ไหมให้คนอื่นพูดบ้างแบบเข้ากับท่านอาเสด็จพ่อและท่านแม่อย่างเงี้ยตลอดอ่ะแล้วเขาจะตอบเราแค่เนี้ยแล้วเราก็ไปตามเท่านี้เพราะว่าชีจะเป็นคาแรคเตอร์ที่กล้ามากๆอ่ะคนอื่นอ่ะในสมัยนั้นอ่ะจะไม่ค่อยกล้าพูดเหตุผลของตัวเองมันแบบว่าชีจะเป็นคนเดียวอ่ะที่กล้าทำแบบนั้นชีก็เลยต้องไปคุยกับท่านอาแม่พ่อทุกคนเลยแล้วภาษาคือกว่ามันจะเข้าปากอ่ะแรกๆอ่ะเวลาวันนึงอ่ะเจอ18ซีนซึ่งเยอะมาก18ซีนที่พูดเยอะมากทุกซีนอ่ะโอ้หนูไม่รู้ว่าผ่านไปได้ไงอ่ะหนูจะช่วงแรกๆอ่ะติดหลายอันมากแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องคำอะไรนะตรงนี้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นจริงๆอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันรู้สึกว่า
ทุกคนต้องรอเราเราเป็นภาระของคนในกองหรือเปล่าใช่แล้วเราจะมาใช้ excuse ว่าเป็นลูกครึ่งนะแบบเพิ่งฝึกไทยไม่นานไม่ได้โอเคทำยังไงปรับ mindset ทุกอย่างคือวันนั้นเป็นวันที่เฟลมากๆเลยอะแบบว่าทำไงดีทุกคนรอเราทำไม่ได้สักทีพูดไม่ได้สักทีปรับ mindset เอาใหม่เริ่มใหม่พยายามขอเบรกดาวน์ให้เร็วที่สุดได้ปุ๊บเอามาแบ่งแล้วก็วงกลมคำแบ่งวรรคเสร็จ Google แปลว่าอะไรสมุดโน้ตหนูอ่ะเหมือนเลคเชอร์มหาลัยอ่ะแบบว่าจริงๆเดี๋ยวพอรอซีรีส์ออนแอร์หนูจะลงให้ดูเลยอ่ะ ตกใจมากๆว่าต้องทำกันบ้านเยอะขนาดนี้เลยเหรอระหว่างการบ้านอันเนี้ยครับที่ท่องบทกับการบ้านกฎหมายอะไรยากกว่ากันนะอันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันมันเป็นคำที่ไม่รู้จักเลยเริ่มใหม่แล้วมันเป็นคำไทยที่คนไทยก็ไม่รู้จักก็จริงคนไทยก็ไม่รู้จักแล้วทุกคนที่หนูคุยด้วยในกองอ่ะแม้ว่าจะเป็นพี่แอนหรือว่าพี่ชามหรือใครก็ได้ที่มาเขาบอกหมดว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดที่พี่เคยเล่นมาหนูก็นั่งฟังแบบแล้วหนู จะไปเอาอะไรกับสิ่งนี้เพราะว่าคนไทยยังว่ายากอ่ะหนูเพิ่งฝึกไทยไม่นานเองแล้วได้รับพีเรียดที่พูดเยอะด้วยยากที่สุดที่หนูเจอในปิ่นพักคือ31บรรทัดโอเค31บรรทัดที่ต้องพูดอารมณ์ด้วยนะคือต่อให้ไม่ใช่เป็นคำยากอ่ะ31บรรทัดมันก็ยากแล้วนะที่เป็นคำปกติที่ต้องโหเองที่ต้องอะไรอย่างเงี้ยยากมากแต่ว่าโอเคถ้ามองในแง่ดีมันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดมากเพราะว่าความรับผิดชอบใช่แต่ว่าสกิลในด้านภาษาไทยหรือว่าในด้านการแสดงก็น่าจะเพิ่มด้วยเพิ่มขึ้นนะก็ยังมีบางคำที่ไม่รู้แต่ว่าก็คิดว่าเพิ่มอยู่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามกันแต่ใช่ก็อยากให้ทุกคนดูเหมือนกันแต่นอกจากปิ่นพักโอเคปิ่นพักคือดูที่บ้านได้แต่อีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องไปดูในโรงก็คือยูเรนัส2-3-2-4ซึ่งในแบบสอบถามเมกกี้บอกว่าสิ่งที่อยากรู้ที่สุดในวัย 20s คืออยากรู้ตอนจบใช่ไหมของยูเรนัสแล้วเป็นคนแสดงไม่รู้ตอนจบเหรอครับไม่รู้แล้วไม่มีใครรู้ผู้กำกับรู้คนเดียวกับคนตัดแล้วไม่ยอมบอกซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ดูเวอร์ชันที่ตัดเสร็จแล้วด้วยไม่หนูไปอัดแค่ ADR ทับอัดเสียงใช่ทับแล้วก็ตอนจบไม่ให้ดูหนูแบบสรุปหนูมีชีวิตรอดไหมอยากรู้เขาบอกไม่บอกไปดูเองแล้วนี่ไปดูแล้วหนูจะรู้เรื่องป่ะพี่ ไม่คือจริงๆเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากต้องตั้งใจดูจริงๆหนูบอกทุกคนเลยนะว่าไม่ต้องเล่นมือถือไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำ you can't miss a bit เลยอ่ะทุกจุดสำคัญมากๆเพราะมันมีหลายโลกหลายคาแรคเตอร์หลาย personality หลายอายุซึ่งที่เมื่อกี้บอกไม่ให้เข้าห้องน้ำหมายถึงให้เข้ามาก่อนให้เรียบร้อยแบบนั้นใช่เพราะว่าแค่รู้สึกว่าถ้าลุกขึ้นในระหว่างที่ดูอ่ะแล้ว you miss จุดที่เชื่อมหรือ something อ่ะอาจจะงงไปเลยคือถ้าเราดูจากตัวอย่างเนี่ยโอเคอาจจะพอรู้ว่าในเรื่องมันอาจจะมีหลายโลกเนาะมันมีสงครามโลกมันมีอันที่ขึ้นไปบนอวกาศมันมีอันที่เป็นย้อนยุคทีนี้อยากรู้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูตัวอย่างหรือว่าดูตัวอย่างแล้วยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยอยากให้เบกกี้ลองเล่านิดนึงว่าไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรครับมันจะเกี่ยวกับ multiverse ใช่ไหมก็คือหนูอ่ะจะเป็น free diver เป็น professional free diver ส่วนพี่ฟินจะเป็นนักอวกาศจะเป็น2คนที่มี relationship บางอย่างลินกับแคทใช่ไหมคะจะมี relationship บางอย่างแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นที่ต้องทำให้แยกย้ายตรงนี้ก็พี่ฟินไปทำตามความฝันตัวเองลินไปทำความฝันตัวเองแคทค่อนข้างที่จะไปในเวแบบเศร้าหน่อยเพราะว่าบางคนหายไปจากชีวิตของเขาไม่ใช่บางคนหรอก2คนหายไปจากชีวิตของเขาต้องเริ่มใหม่เขาพยายาม move on แต่เขา move on ไม่ได้สักทีแล้วเขาก็วนลูปอยู่แค่ตรงนี้พยายามตามหาคนรักของเขา
โดยไม่สปอยและเรื่องราวจะจบยังไงตอนนี้เบกกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยไม่รู้ก็ต้องไปดูกันเนาะไม่รู้จะจบดีหรือไม่ดีเศร้าหรือแฮปปี้ไม่รู้เลยคืออันนี้คือพูดแบบไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆอยากรู้ก็ต้องไปดูวันนั้นหนูก็จะตั้งใจดูเหมือนกันคือในเรื่องนี้มันว่าด้วยเรื่องคอนเซปต์ของมัลติเวิร์สเนาะทีนี้อยากชวนเบกกี้คุยเล่นๆว่าถ้าในโลกนี้มันมีมัลติเวิร์สจริงๆในอีกมัลติเวิร์สนึงตัวของเบกกี้น่าจะกำลังทำอะไรอยู่ครับอีกมัลติเวิร์สก็ถ้ามัลติเวิร์สนี้หนูทำงานอีกมัลติเวิร์สหนูใช้ University Life อยู่ใช่ดู make sense ที่สุดละตอนนี้ก็อาจจะถ้ามันมีจริงนะเขาอาจจะใช้ของหนูอยู่ก็ได้ไหมก็คือเหมือนอีกร่างนึงของเราน่าจะได้ทำในสิ่งที่เราในร่างนี้ไม่ได้ทำใช่เพราะมันต้องมีบาลานซ์ตรงกลางซึ่งผ่านงานมามากมายจนถึงตอนนี้วัย21เนาะซึ่งจริงๆน่าจะถือว่าผ่านมาเยอะกว่าคนในช่วงวัยเดียวกันแต่ว่าเบกกี้ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าในอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากร่วมงานกับต่างชาติด้วยใช่ก็เลยอยากชวนคุยเรื่องภาพความฝันในช่วงวัยถัดไปหน่อยว่ายังอยากทำอะไรหรือว่าอยากร่วมงานกับใครยังไงอีกบ้างนะครับหนูเหมือนที่บอกหนูแพชชั่นสูงมากแล้วหนูมองว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลอง go international แบบว่าไม่ใช่ว่าไม่อยู่ที่นี่นะอยู่ที่นี่แต่ว่าแค่ลองประสบการณ์ใหม่ๆแบบว่าmaybe Hollywood or something like that หนูชอบAnne Hathaway มากๆ Anne Hathaway Emma Watson อะไรเงี้ยชอบมากถ้าแบบได้ร่วมงานก็คือน่าจะใจฟูสุดๆเราติดตามผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาเก่งมากคือแบบ Princess Diary อะไรเงี้ยหรือว่าใช่น่ารักมากแล้วเขาเล่นเก่งมากเขาเป็นคนที่แม้ว่าเล่นบทบาทไหนอะดีหมดไม่เคยไม่ชอบผลงานไหนเลยก็รู้สึกว่าถ้าวันนึงมีโอกาสก็อยากไปตรงนั้นบ้างอยากลองดูเพราะว่าความรู้สึกของหนูของการเป็นนักแสดงอะมันคือการที่อยู่ต้องลองอะไรใหม่ๆเล่นกับคนเยอะๆเพื่อที่จะเติบโตให้เก่งขึ้นเพราะว่ายิ่งเจอคนที่เยอะอยู่จะได้ประสบการณ์ที่เยอะขึ้นแล้วนอกจากเรื่องการแสดงล่ะครับคือตอนนี้เบกกี้อายุ21เนาะมีเวลาอีกสมมุติถ้าภายในช่วงวัย20ก็คือมีเวลาประมาณ9ปีอยากรู้ว่าอีกเครื่องบินลำเนี้ยจะไปจอดตรงไหนในช่วง9ปีนี้สถานที่ที่อยากให้ไปลงจอดอยากไปทำอะไรแบบนอกจากบทบาทการแสดง9ปีเยอะมากนะมีเวลาได้โอ้โหอาจจะเล่นอยู่เท่าไหร่30ก่อน30เนี่ยอยากทำอะไรอีกหนูอยากเรียนจบแล้วอาจจะต่อมาสเตอร์อาจจะไม่ต่อไม่แน่ใจแต่ว่าก็อยากต่อแหละแต่ก็ต้องดูสุขภาพด้วยว่าไหวไหมอยากเล่นการแสดงหนูอยากเล่นหนังที่ได้พูดภาษาอังกฤษสักหนึ่งแล้วก็อยากอันนี้แหละบทยาวแค่ไหนก็ขอให้บอกแต่ภาษาอังกฤษได้นะif มีโอกาสก็ maybe ออกซิงเกิลตัวเองคอนเสิร์ตตัวเองอะไรเงี้ยที่จริงจังนะแบบมีคอนเสิร์ตของตัวเองไปเลยอ่ะรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ชอบมากๆแต่ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลยร้องเพลงก็จะมีแบบ OST ในซีรีส์หรือว่าแฟนมีตแต่อยากลองแต่งเพลงหรือว่าอยากลองมีเพลงของตัวเองที่มาจากเราจริงๆน่าจะประมาณนั้นนะหนูว่าหรือว่าถ้าใครสนใจก็ชวนน้องไปแบบฟีเจอริ่งในเพลงได้ใช่ชอบร้องเพลงตอนนี้อายุ21อยากรู้ว่ามีนิสัยอะไรหรือว่าคุณสมบัติอะไรที่อยากยืมตอนวัย10ถึงแบบ20มาใช้บ้างอายุ10ขวบแบบว่านิสัยที่ยังอยากหยิบยืมในอดีตของเรากลับมาใช้ยังอยากให้เราในตอนนี้ก็ยังอยากมีความเป็นคนแบบนั้นอยู่ครับจริงๆหนูว่าก็อยู่กับตัวหนูตลอดเนี่ยแหละพวกความสดใสทุกอย่างก็ยังคงอยู่แหละแต่ถ้าเอามาจาก10ขวบที่มันสดใสกว่านี้ได้อีกก็คงดีเพราะว่ามันก็ทำให้อยู่ค่อนข้างแข็งแรงเวลาเจอเรื่องอะไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอเติบโตไปเรื่อยๆเจอเรื่องปัญหาอะไรเยอะๆก็ดีลกับมันได้ดีขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเมกกี้ตั้งใจใช้ชีวิตมากรับผิดชอบทุกๆอย่างเมกกี้ก็เลยบอกว่าในวัย20สิ่งที่อยากขอบคุณก็คือคนที่อยู่ข้างๆแล้วก็ขอบคุณตัวเองใช่
ตัวเองถ้าของตัวเองอ่ะรู้สึกว่าอันนี้แหละสำคัญมากเพราะว่าเราอยู่ทุกๆวันเนี้ยก็เพราะเราเลยเราต้องรักตัวเองให้มากๆแคร์ตัวเองให้มากๆใส่ใจตัวเองมากๆมันเป็นสิ่งที่พาเราถึงวันเนี้ยก็คือตัวเองเป็น one big part of it มากๆเพราะเวลาเราเศร้าหรืออะไรอ่ะก็มีแค่ตัวเองที่นี่จะรู้สึกเพราะว่าจะเก็บคนเดียวมากๆแต่ว่าขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆก็ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตตลอดคอยให้กำลังใจตลอดแม้ว่าจะเป็นครอบครัวหรือแฟนคลับหรือใครก็ตามแบบว่าอยู่ข้างๆตลอดจริงๆอย่างแม้ว่าจะเจอเรื่องอะไรเขาก็จะคอยให้กำลังใจทำผิดพลาดล้มตรงไหนเขาก็จะคอยให้กำลังใจไม่เคยเขาเรียกอะไรแบบว่าไม่เคยไปไหนแต่แค่โอเคมีสอนบ้างแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเราจะได้เรียนรู้ปรับและเรียนรู้จริงแต่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่าสิ่งนึงโอเคคนข้างๆเนี่ยเราได้ขอบคุณอยู่บ้างอยู่แล้วแต่ว่าคนนึงที่เราต้องไม่ลืมก็คือเราต้องไม่ลืมขอบคุณตัวเองเนาะใช่แต่ว่าเราชอบลืมตัวเองตลอดแต่มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพราะว่ามันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเต็มไปหมดอ่ะแต่ว่าขอบคุณตัวเองมากๆที่ยังอยู่ตรงนี้ยังโอเคยังไหวก่อนมาคุยกับเบกกี้เราแวะไปถามเพื่อนเราคนนึงชื่อมิ้นเขาเล่นแก๊ปเดอะซีรีส์กับเบกกี้พี่มิ้นพี่มิ้นฝากมาบอกซึ่งเราจะบอกไปในช่วงท้ายก็คือเขาบอกว่าฝากบอกเบกกี้ว่าดีใจที่ได้เห็นเบกเติบโตมีคนรักมากขึ้นทุกวันจะคอยซัพพอร์ตทุกความสำเร็จของน้องตลอดไปคิดถึงว่างๆนัดเจอบ้างน่ารักจังครับและสุดท้ายก่อนจบรายการนะฮะอันนี้เป็นช่วงที่แขกรับเชิญทุกคนต้องทำก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้เบกกี้มองกล้องแล้วก็ให้พูดถึงตัวเองในวัย30ใช่ครับก็คงบอกว่าสู้ๆนะสู้ๆเหมือนเดิมเลยแบบว่าแม้ว่าจะเจออะไรเชื่อน้องเบกบอกพี่เบกน้องเบกบอกพี่เบกว่าสู้ๆแล้วก็แม้ว่าจะเจออะไรก็จะผ่านไปให้ได้ยูเคยผ่านอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้เยอะยูเคยล้มหนักยูเคยป่วยหนักยูเคยร้องไห้หนักยูเคยเจอสิ่งที่แย่มากๆแต่ยูก็ผ่านไปได้ตอนนี้ก็ขอให้กำลังยิ้มอยู่แล้วก็มีความสุขมากๆขอให้กำลังทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ร้องเพลงแล้วได้มีซิงเกิลของตัวเองได้เล่นหนังที่เมืองนอกสัก1เรื่องแล้วก็ขอให้ตอนเนี้ยแม้ว่ายูจะรู้สึกอะไรอ่ะยูมีคนข้างๆคนนึงที่ยูสามารถบอกได้นะสู้ๆนะ love you ก็วันนี้ดีใจที่ได้คุยกับเบกกี้นะครับก็พี่เองก็ได้เหมือนกับได้รีเฟล็กตัวเองเหมือนกันจากการที่ได้คุยกันเนาะแล้วก็ไม่เสร็จคล้ายๆกันวางแผนเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยเบกกี้ก็ต้องมีแบบเส้นทางที่ยาวไกลอ่ะแบบเครื่องบินลำนี้ยังบินอีกไกลแน่ๆเพราะว่าอยากให้บินเพราะว่าแพชชั่นมันชัดเหลือเกินไอพ่นยังเหลืออีกเยอะมากแล้วก็เชื่อว่าครอบครัวหรือว่าคุณพ่อเองที่ให้ข้อคิดดีๆมีคำคมให้ตลอดเนาะแบบว่าพรุ่งนี้อาจจะมีเยอะมากใช่รวมถึงแฟนคลับก็น่าจะเป็นกำลังใจให้เบกกี้เยอะมากๆก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนดูทั้งปิ่นพักนะฮะแล้วก็ยูเรนัส2324ก็ไปดูกันว่าตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเบกกี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้เลยได้ครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะชวนทุกคนไปดูด้วย